สวัสดีครับใครๆก็เข้าครัววันนี้น้ามีเมนูอาหารญี่ปุ่นมาฝากนะครับเป็นเมนูที่ใครหลายๆคนรู้จักเลยนั่นก็คือเมนูไก่ผัดเทอริยากินะครับเดี๋ยวเราตามไปดูส่วนผสมกันเลยครับส่วนผสมของเมนูไก่ผัดเทอริยากิเนื้อไก่นะครับน้าใช้เป็นส่วนสะโพกนะครับหั่นเต๋าสักประมาณนิ้วครึ่งนะครับแล้วก็โชยุครับต่อมาเป็นสาเกนะครับที่ใช้ทำอาหารนะครับสามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะครับแล้วก็มิรินครับน้ำตาลทรายครับขิงแก่หั่นแว่นครับงาขาวครับน้ำมันงาและสุดท้ายน้ำมันพืชนะครับใช้ผัดไก่นะครับส่วนผสมก็ครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำซอสเทอริยากินะครับอันนี้จะตั้งกระทะก่อนนะครับเปิดไฟกลางนะครับแล้วก็ใส่โชยุลงไปเลยครับตามด้วยสาเกนะครับสาเกนี่เราก็สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับแล้วก็มิรินครับตามด้วยน้ำตาลทรายครับน้ำมันงาครับแล้วก็สุดท้ายเป็นขิงนะครับเราก็คนให้ตัวน้ำตาลนะครับละลายนะครับเราต้องเคี่ยวเขาประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ให้น้ำเดือดปุดๆนะครับเพื่อที่จะให้แอลกอฮอล์นะครับจากตัวสาเกและมิรินนะครับระเหยออกไปนะครับเราจะได้กินแล้วไม่เมานะครับเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับน้ำก็เคี่ยวมาประมาณหนึ่งนะครับซอสของเราก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปผัดกับไก่กันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มผัดไก่กันเลยนะครับให้ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะครับรอให้น้ำมันร้อนนิดนึงเราจะใส่ไก่ลงไปนะครับน้ำมันของเราก็ร้อนนะครับเดี๋ยวเราใส่ไก่ลงไปเลยวันนี้นะใช้เป็นส่วนของสะโพกไก่นะครับใครจะเปลี่ยนเป็นสันในหรืออกไก่ก็ได้นะครับตัวสะโพกไก่เขาจะมีไขมันเยอะนิดนึงนะครับมันจะนุ่มกว่าส่วนอื่นนะครับเราก็เอาไก่นะครับราดกับกระทะนิดนึงให้มันมีสีเกรียมนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับสีก็เกรียมนิดๆนะครับเดี๋ยวเราจะกลับด้านกันนะครับให้มันเกรียมทั้งสองด้านนะครับสีก็ได้นะครับแล้วก็มันจะมีน้ำมันไก่ออกมานะครับเดี๋ยวเราจะเทน้ำมันทิ้งก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราอ้วนนะฮะน้ำมันเยอะมากเลยนะครับไก่เราก็ได้นะครับเดี๋ยวเราใส่ซอสเทอริยากิลงไปเลยที่เราทำไปเมื่อกี้ครับแล้วก็ผัดไปสักพักนึงนะครับรอให้ซอสซึมเข้าไปในไก่นะครับเดี๋ยวนี้จะใส่งาขาวนะครับลงไปเพื่อมันกลิ่นหอมเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะผัดต่อไปอีกสักแป๊บนึงนะครับเพื่อให้ซอสนะครับมันเหนียวขึ้นมันข้นขึ้นนะครับไก่ผัดเทอริยากิของน้าก็ได้แล้วนะครับซอสก็จะเหนียวนิดนึงนะครับเพราะเราผัดไปสักพักนึงนะครับเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับไก่เทอริยากินะก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากทำตามนะครับสามารถเข้าไปดูอัตราส่วนอย่างละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv นะครับสำหรับวันนี้น่าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ